สวัสดีค่ะดิฉันนายตินภพอาสาราชชื่อเล่นน้องโอปอลค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/8โรงเรียนศรีกัญญวิทยาคมโดยเพลงที่ใช้บรรเลงคือเพลงสุดสงวน3ชั้นค่ะ